สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืชพรรคนั้นก็อาจจะบอกว่าไม่เป็นไรแล้วก็เดินไปหาพรรคอื่นที่ไม่ได้ชนะแต่ก็มีส.ส.ในมือเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันและเขาก็พูดเหมือนเดิมพวกเราทุกคนยินดีจะยกมือให้คุณเป็นนายกเป็นรัฐบาลแต่ผมขอกระทรวงอันนี้พรรคนั้นก็จะบอกว่าคุณอยากได้กระทรวงไหนคุณเอาไปเลยไม่เป็นไม่ต้องห่วงผมขออนุญาตเล่านิทานสั้นๆ2เรื่องให้ฟังนะครับเรื่องแรกความอุบาทของการเมืองเรื่องที่2การก้าวข้ามความอุบาทของการเมืองเรื่องแรกความอุบาทเลือกตั้งจบแล้วก็ต้องจัดตั้งรัฐบาลอาจจะมีพรรคไซส์เล็กไซส์กลางอยู่พรรคนึงมีส.ส.ในมือจำนวนหนึ่งอยากที่จะร่วมรัฐบาลพรรคนั้นจึงไปหาพรรคที่ชนะการเลือกตั้งและก็พูดกับเขาว่าผมและส.ส.ของผมทุกคนยินดีที่จะยกมือให้คุณเป็นนายกให้พรรคคุณเป็นรัฐบาลแต่ผมอยากได้กระทรวงอันนี้พรรคที่ชนะการเลือกตั้งก็อาจจะบอกว่าขอโทษครับผมให้ไม่ได้นโยบายผมจำเป็นที่จะต้องทำผ่านกระทรวงอันนี้มันเป็นคำมั่นสัญญาที่ผมให้กับประชาชนไว้แล้วเพราะฉะนั้นผมให้กระทรวงนี้ไม่ได้พรรคนั้นก็อาจจะบอกว่าไม่เป็นไรและก็เดินไปหาพรรคอื่นที่ไม่ได้ชนะแต่ก็มีส.ส.ในมือเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันและเขาก็พูดเหมือนเดิมพวกเราทุกคนยินดีจะยกมือให้คุณเป็นนายกเป็นรัฐบาลแต่ผมขอกระทรวงอันนี้พรรคนั้นก็จะบอกว่าคุณอยากได้กระทรวงไหนคุณเอาไปเลยไม่เป็นไม่ต้องห่วงและถ้ามีพรรคเล็กๆพรรคกลางๆหลายๆพรรคแบบนี้เขาก็จะก่อตัวกันได้แน่นอนเขายังคงไม่มีเก้าอี้พอไม่มีเกินครึ่งแต่ถ้าเอาส.ว.มาร่วมด้วยเขาชนะเขาได้เป็นรัฐบาลนี่คือความอุบาทของการเมืองนี่คือการที่นักการเมืองพรรคการเมืองยกผลประโยชน์ส่วนตนประโยชน์ที่จะตักตวงจากการเป็นเจ้ากระทรวงให้อยู่เหนือกว่าประชาชนประชาธิปไตยและความถูกต้องเรื่องที่สองครับการก้าวข้ามความอุบาทหลายพรรคมากโดยเฉพาะพรรคขนาดใหญ่พรรคขนาดกลางพรรคเล็กด้วยได้หาเสียงด้วยการบอกกับประชาชนว่าเราต้องปิดสวิตช์สว.สว.ต้องไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวประชาธิปไตยต้องเป็นของประชาชนไม่ใช่ของสว.ถ้าเอาเก้าอี้ทุกเก้าอี้ของทุกพรรคที่พูดแบบนี้ไม่ว่าจะพูดเยอะพูดน้อยแต่พูดแบบนี้เอามารวมกันเกิน375แน่นอนเกิน400ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นถ้าทุกพรรคทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนทำเพื่อประชาธิปไตยของประชาชนปิดสวิตช์สว.ง่ายมากง่ายมากเลยแค่ทุกพรรคยกมือให้กับพรรคที่ชนะการเลือกตั้งถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้กระทรวงถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ร่วมรัฐบาลแต่อย่างน้อยที่สุดทำตามคำมั่นสัญญาทำเพื่อประชาธิปไตยทำเพื่อประชาชนนี่คือการก้าวข้ามความอุบาทของการเมือง